ขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการคลายกล้ามเนื้อใต้ไหปลาร้ากันก่อนนะครับโดยจุดที่เราจะทำการคลายจะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ใต้ไหปลาร้านะครับซึ่งจะตรงกับกล้ามเนื้อที่เรียกว่า subclavius ครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้นิ้วนะครับทั้ง3นิ้วนะครับของเราก็คือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับโดยวางมือซ้อนกันทั้ง2มือนะครับทำการนวดคลึงเป็นวงกลมเบาๆนะครับโดยนวดจากด้านในออกไปทางหัวไหล่ครับโดยทำการนวดวนเป็นจุดๆนะครับประมาณ3รอบนะครับผมโดยตำแหน่งนี้นะครับควรขออนุญาตผู้ป่วยก่อนนะครับโดยเฉพาะหากคนไข้เป็นผู้หญิงนะครับหรือว่ามีข้อจำกัดเกี่ยวข้องกับความเหมาะสมสามารถหลีกเลี่ยงจุดนี้ได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราใช้ส้นมือนะครับในส่วนอุ้งมือส่วนโคนนิ้วก้อยนะครับทำการกดจุดกระดุมไหล่นะครับซึ่งเป็นข้อต่อของหัวไหล่ครับแล้วก็อยู่บนกล้ามเนื้อที่เรียกว่าเดลตอยด์ให้เราทำการกดน้ำหนักลงช้าๆนะครับผมกดไว้ให้แน่นนะครับนานประมาณ10วินาทีนะครับขณะที่เรากดเนี่ยเราสามารถหมุนหัวไหล่ยกขึ้นไปทางศีรษะเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มแรงต้านแล้วก็เพิ่มการยืดกล้ามเนื้อได้นะครับ เมื่อครบ10วินาทีนะครับก็ค่อยๆผ่อนมือออกแล้วก็ทำการกดซ้ำประมาณ3รอบครับจากนั้นนะครับทำการกดจุดกล้ามเนื้อหน้าอกครับโดยเราจะใช้มือขวาของเรานะครับจับข้อมือของคนไข้ไว้ครับแล้วก็ยกแขนคนไข้ขึ้นเล็กน้อยพร้อมกับใช้มือขวากดบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับส่วนที่ต่อกับหัวไหล่ซึ่งจะเป็นส่วนของกล้ามเนื้อที่เรียกว่า pectoralis major ครับให้เราทำการลงน้ำหนักช้าๆนะครับกดไว้นานประมาณ10วินาทีขณะที่เรากดนะครับก็สามารถที่จะหมุนหัวไหล่นะครับยกขึ้นไปทางศีรษะเล็กน้อยเพื่อเพิ่มแรงต้านแล้วก็เพิ่มการยืดกล้ามเนื้อได้นะครับเมื่อครบ10วินาทีให้ค่อยๆผ่อนมือออกแล้วก็ทำการกดซ้ำประมาณ3รอบครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ทำการใช้ส้นมือนะครับกดที่กล้ามเนื้อท้องแขนส่วนต้นแขนนะครับโดยไล่จากรักแร้ไปถึงจุดใกล้ข้อศอกซึ่งจุดนี้จะเป็นส่วนกล้ามเนื้อที่เรียกว่าไบเซปราชิอายโดยกดค้างไว้จุดละประมาณ3-5วินาทีครับแล้วก็ทำการนวดประมาณ3รอบ จากนั้นนะครับให้นวดไล่ไปที่กล้ามเนื้อท้องแขนส่วนล่างครับก็คือจุดถัดจากข้อศอกนะครับจนไปถึงข้อมือให้ทำการนวดประมาณ3รอบเช่นเดียวกันครับ จากนั้นนะครับให้ใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างนะครับวางคู่ทำการกดจุดตั้งแต่จุดใต้ข้อศอกนะครับไปจนถึงข้อมือโดยค้างไว้นะครับจุดละประมาณ5-10วินาทีเช่นกันครับโดยวิธีการนะครับเราจะทำการแบ่งแนวออกเป็น3แนวครับนั่นก็คือแนวนิ้วก้อยจะอยู่ในตำแหน่งกล้ามเนื้อที่เรียกว่า flexor carpi ulnaris ครับ
แล้วก็ส่วนแนวนิ้วโป้งนะครับซึ่งจะอยู่บนกล้ามเนื้อที่เรียกว่า brachioradialis นะครับและแนวนิ้วกลางนะครับจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกับกล้ามเนื้อที่เรียกว่า palmaris longus แล้วก็ flexor carpi radialis นะครับโดยเราจะทำการนวดทั้ง 3 แนวจำนวน 3 รอบครับ จากนั้นนะครับทำการพับแขนคนไข้ลงในลักษณะงอแขนลงด้านล่าง 90 องศาครับให้ใช้มือซ้ายนะครับประคองข้อมือคนไข้แล้วก็ใช้มือขวานะครับกดหน้าหัวไหล่นะครับไล่ลงไปตามแนวต้นแขนนะครับแนวตั้งแต่แนวหน้าไหล่เนี่ยไล่ไปจนถึงเหนือข้อศอกครับซึ่งตำแหน่งนี้จะตรงกับกล้ามเนื้อที่เรียกว่า brachialis นะครับจุดนี้จำเป็นต้องกดเบาๆนะครับพร้อมกับจับข้อมือคนไข้นะครับกดลงในขณะที่เราลงแรงกดหัวไหล่นะครับและยกข้อมือคนไข้ขึ้นขณะที่เราผ่อนแรงกดนะครับโดยแต่ละจุดเนี่ยจะกดจุดไว้ประมาณ 3-5 วินาทีนะครับให้ทำการนวดประมาณ 3 รอบนะครับจากนั้นนะครับให้ใช้ส้นมือนะครับกดที่กล้ามเนื้อแขนท่อนล่างแนวด้านนอกครับซึ่งตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นกล้ามเนื้อที่เรียกว่า extensor carpi ulnaris แล้วก็มี extensor carpi radialis นะครับรวมไปถึง extensor carpi longus extensor carpi brevis ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็จะรวมไปถึงกล้ามเนื้อ extensor digitorum ด้วยครับโดยการกดนะครับเราจะกดนวดไล่ส่วนที่อยู่ใต้ข้อศอกไปจนถึงข้อมือนะครับทำการนวดจำนวน 3 รอบ จากนั้นทำการนวดในแนวเดิมนะครับแต่เปลี่ยนมาใช้นิ้วหัวแม่มือวางคู่นะครับโดยการวางนิ้วคู่นะครับเราจะเน้นกดจุดบนตำแหน่งกล้ามเนื้อที่เรียกว่า extensor digitorum ครับโดยกดค้างไว้ประมาณจุดละประมาณ 3-5 วินาทีทำการนวดจำนวน 3 รอบเช่นเดียวกันครับ สำหรับการนวดข้อมือและฝ่ามือนะครับเราจะเริ่มโดยการใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างนะครับนวดวนนะครับเป็นวงกลมบริเวณข้อมือด้านหน้านะครับจากนั้นนะครับทำการนวดคลึงบริเวณอุ้งนิ้วโป้งอุ้งนิ้วก้อยแล้วก็กลางฝ่ามือครับ
จากนั้นนะครับให้เราทำการรีดฝ่ามือในแนวของนิ้วแต่ละนิ้วจนครบทั้ง5นิ้วครับจากนั้นทำการนวดคลึงหลังมือครับโดยเริ่มจากการใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างนวดวนบริเวณข้อมือด้านหลังครับจากนั้นทำการนวดคลึงร่องนิ้วทั้ง5นิ้วนะครับแล้วก็ทำการนวดรูดนะครับนิ้วทั้ง5นิ้วเช่นกันครับโดยนวดทั้งแนวด้านหน้าด้านหลังแล้วก็แนวด้านข้างนิ้วครับ ทำการดึงรูดนิ้วทั้งหน้านิ้วอีกครั้งหนึ่งครับผมขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนวดบริเวณสะบักด้านในนะครับวิธีการก็คือเราจะทำการยกแขนคนไข้นะครับวางไว้เหนือศีรษะจากนั้นนะครับให้ใช้นิ้วมือนะครับทั้งสองข้างที่เป็นส่วนของหัวแม่มือนะครับวางนิ้วคู่นะครับให้ทำการกดไล่นะครับตั้งแต่ขอบสะบักด้านนอกในส่วนที่อยู่ด้านล่างนะครับโดยกดลงไปในซอกสะบักนะครับไล่ขึ้นไปนะครับไปถึงขอบสะบักด้านนอกที่อยู่แนวรักแร้ครับซึ่งจุดที่1นะครับจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกับกล้ามเนื้อที่เรียกว่า latissimus dorsi ครับและจุดที่2 3และ4จะอยู่ในแนวกล้ามเนื้อนะครับที่เรียกว่า subscapularis นะครับและจุดที่5นะครับจะอยู่ในตำแหน่งกล้ามเนื้อที่เรียกว่า teres major ครับและจุดที่2ถึงจุดที่4นะครับจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกับกล้ามเนื้อที่เรียกว่า subscapularis ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการกดจุดแขนและข้อมือครับโดยขั้นแรกนะครับเราจะทำการกดจุดโดยใช้หัวแม่มือทั้งสองข้างวางคู่นะครับทำการกดจุดบริเวณพับข้อศอก3จุดนะครับได้แก่จุดกึ่งกลางศอกนะครับจุดแนวนิ้วก้อยแล้วก็จุดแนวนิ้วโป้งนะครับโดยจุดกึ่งกลางศอกจะตรงกับกล้ามเนื้อที่เรียกว่า bicep brachii นะครับแนวนิ้วก้อยจะตรงกับกล้ามเนื้อpronator teres นะครับแล้วก็จุดแนวนิ้วโป้งจะตรงกับ brachio และจุดแนวนิ้วโป้งนะครับจะตรงกับกล้ามเนื้อ brachio radialis ครับโดยทำการกดค้างไว้จุดละประมาณ 5-10 วินาทีนะครับโดยการกดเบาๆแล้วก็นุ่มนวลแล้วก็ค่อยปล่อยออกนะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการงอข้อศอกขึ้นนะครับทำการกดจุดที่อยู่มุมศอกแนวแขนด้านในครับโดยกดจุดไว้ประมาณ 5-10 วินาที จากนั้นทำการงอข้อศอกขึ้นนะครับทำการกดจุดทับที่อยู่มุมศอกแนวแขนด้านในโดยกดค้างไว้จุดละประมาณ 5-10 วินาทีนะครับจากนั้นทำการพับศอกในทิศทางลงครับทำการกดจุดที่อยู่มุมศอกแนวแขนด้านนอกนะครับโดยกดค้างไว้จุดละ 5-10 วินาทีครับจากนั้นทำการกดจุดข้อมือทั้ง6จุดนะครับได้แก่จุดกึ่งกลางข้อมือจุดแนวนิ้วโป้งและจุดแนวนิ้วก้อยรวมถึงจุดอุ้งนิ้วโป้งจุดอุ้งนิ้วก้อยและก็จุดใจกลางฝ่ามือนะครับอันนี้ก็ทำการกดหน่วงนิ่งๆไว้จุดละประมาณ 5-10 วินาทีนะครับ